ฟิวตูมคุณผู้ชมคะเชื่อว่าทุกคนที่เคยดูหนังไซไฟอย่าง Star Wars หรือหนังสงครามอวกาศต้องเคยชินกับเสียงระเบิดกึกก้องในอวกาศกันแน่ๆใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาท่องจำกันขึ้นใจเลยว่าในอวกาศไม่มีใครได้ยินเสียงคุณร้องไห้หรือระเบิดหรอกเพราะมันคือสุญญากาศที่เงียบสนิทแบบ100%เลยหืมเงียบสนิทแบบ100%จริงเหรอเธอ เรื่องนี้วิทยาศาสตร์ปี 2026 มีหักมุมนะ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zero to Know วันนี้เราจะพาทุกคนหลุดลอยไปในห้วงจักรวาลเพื่อไปหาคำตอบกันว่า อวกาศมันเงียบสงัดเหมือนป่าช้า หรือจริงๆแล้วมันมีเสียงเพลงซ่อนอยู่กันแน่ อ้าวเดี๋ยวนะ ฟิสิกส์มปลายเขาก็บอกอยู่แล้วนี่คะว่าเสียงเป็นคลื่นกลต้องมีตัวกลาง แล้วในอวกาศมันว่างเปล่าไม่มีอากาศ แล้วเสียงจะเดินทางได้ยังไง คุณผู้ชมคะ วันนี้คู่หูของฉันเขาจะมาเหนือธรรมชาติ หรือจะมามโนข้อมูลกันแน่เนี่ย ไม่ได้มโนแน่นอนครับ ข้อมูลที่เอามาเล่าวันนี้แน่นปึกเลยอ้างอิงจากรายงานวิจัยล่าสุด และโปรเจกต์ของ NASA เลยแหละ เอาเป็นว่าเพื่อความแฟร์เรามาเริ่มจากหลักการฟิสิกส์พื้นฐานที่ทุกคนรู้กันก่อนดีกว่าครับ โอเคค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องฟิสิกส์เสียงเนี่ยมันคือคลื่นกลตามยาว หรือ mechanical longitudinal wave หรือจะเรียกว่าคลื่นความดันก็ได้ นึกภาพง่ายๆเหมือนของเล่นสปริงสลิงกี้อะนะคะ เวลาเราผลักปลายสปริง พลังงานมันจะส่งต่อผ่านการอัดและขยายของขดลวดไปเรื่อยๆ ถูกต้องเลยครับ โมเลกุลของตัวกลางก็ทำหน้าที่เหมือนขดลวดสปริงนั่นแหละ บนโลกเรามีชั้นบรรยากาศหนาแน่น มีโมเลกุลไนโตรเจนกับออกซิเจนอยู่ชิดกันมาก พอเราพูด ปากเราก็สั่นสะเทือนโมเลกุลอากาศ ให้ชนกันเป็นโดมิโนส่งมาถึงหูคนฟัง ด้วยความเร็วตั้ง 1,223 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ แต่ในอวกาศลึกๆ หรือ Deep Space เนี่ย สภาพแวดล้อมส่วนใหญ่เป็นสุญญากาศ แทบจะปราศจากอนุภาคสสารเลยค่ะ พอไม่มีโมเลกุลมาสั่นหรือชนกัน ห่วงโซ่การส่งต่อพลังงานก็ขาดผึง คลื่นเสียงเลยไม่เดินทางเลย ไม่ใช่ว่ามันเดินช้านะ แต่มันไปไม่ได้ตั้งแต่ก้าวแรกเลยต่างหาก ใช่เลยครับ มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งทำทดลอง เอากล้อง GoPro เข้าไปใส่ในตู้อบสูญญากาศ แล้วลองกรีดร้องลั่นห้องสุดเสียง ผลคือ พอสูบอากาศออกจนหมด ต่อให้ตะโกนจนคอหอยแตก กล้องภายในก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่รู้ไหม มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ อะไรเหรอคะ เจ้าของคลิปบอกว่า ถ้าคุณลอยตัวอยู่ในอวกาศ แล้วมีแก๊สจากการพ่นท้ายจรวด หรือแรงระเบิดพุ่งมากระทบตัวคุณโดยตรง คุณอาจจะรับรู้ถึงเสียงฟึบหรือแรงอัดได้นะครับ เพราะแก๊สที่พ่นออกมาทำหน้าที่เป็นตัวกลางชั่วคราวพุ่งชนหูคุณ แต่มันจะไม่ใช่คลื่นเสียงที่สะท้อนไปมาเหมือนบนโลก มาวับเดี่ยวแล้วก็หายเข้าความว่างเปล่าทันที อ๋อ แปลว่าในหนัง Star Wars ที่ยานระเบิดแล้วได้ยินเสียงเนี่ย ในแง่ฟิสิกส์จริงๆ คือผิดเต็มๆเลย แต่นะคะ แอบกระซิบนิดนึงนะ ในจักรวาล Star Wars เองเนี่ย เขาก็มีเหตุผลมารองรับในแคนนอนของเขาว่า ยานรบมีระบบ Aural Sensor เซ็นเซอร์จำลองเสียงอวกาศรอบข้าง เพื่อให้คนขับรู้ทิศทางของศัตรูตอนมองไม่เห็น แหม คิดได้เนอะ เอาแล้วถ้าขยับไปดูพวกกลุ่มแก๊สในอวกาศหรือเนบูล่าล่ะครับ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย เนบูล่ามันเป็นกลุ่มแก๊สกับฝุ่นหนาแน่นนี่นา มนุษย์เราจะไปฮัมเพลงในนั้นได้ไหมนะ ข้อมูลบอกไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า ฝันไปเถอะค่ะ เพราะในทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์เนี่ย มันมีค่าตัวหนึ่งที่เรียกว่า mean free path หรือเส้นทางอิสระเฉลี่ย คือระยะห่างเฉลี่ยที่อนุภาคจะวิ่งไปชนกันเองได้ บนโลกเราค่านี้เล็กจิ๋วมากโมเลกุลวิ่งไปนิดเดียวก็ชนกันแล้ว เสียงเลยเดินทางได้สะดวก แต่ในเนบูล่าทั่วไปเนี่ย ค่า mean free path สูงถึง 33,000 กิโลเมตรครับ นึกภาพตามนะคุณผู้ชม อนุภาคตัวหนึ่งต้องวิ่งไปไกล 30,000 กว่ากิโลเมตร ถึงจะเจอเพื่อนแล้วชนส่งต่อเสียงได้ ในขณะที่ความยาวคลื่นเสียงต่ำสุดที่หูมนุษย์ได้ยินที่ 20 เฮิรตซ์นั้น มีขนาดแค่ 15 เมตรเองนะ พอระยะห่างมันมากกว่าความยาวคลื่นเป็นล้านเท่า คลื่นเสียงก็สลายตัวทันทีตั้งแต่ยังไม่ทันเกิดด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่นักบินอวกาศออกไปเดินลอยคอซ่อมสถานีอวกาศนอกยาน หรือที่เรียกว่า Space Walk รอบตัว จึงเงียบสงัดราวกับตัดขาดจากโลก เอ๊ะ แต่พวกเขาได้ยินเสียงอะไรในชุดอวกาศไหมคะเนี่ย เรื่องนี้คุณทอมโจนส์อดีตนักบินอวกาศของ NASA ที่เคยออกไปทำ Space Walk เล่าไว้สนุกมากเลยครับ เขาบอกว่าข้างนอกน่ะเงียบจริง แต่ข้างในชุดน่ะบันเทิงมากเลย
ไม่ได้เงียบ100%อย่างที่คิดเลยนะเสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงซ่าๆและเสียงคุยจากวิทยุสื่อสารฮิวสตันที่คอยจูนเข้ามาตลอดเวลาเลยจริงด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีเสียงกลไกภายในชุดด้วยใช่ไหมคะ เช่น เสียงพัดลมระบายอากาศจากกระเป๋าเป้ซัพพอร์ตข้างหลังที่คอยเป่าลมเย็นๆอยู่ท้ายทอยตลอด และที่เจ๋งที่สุดคือเสียงที่เดินทางผ่านของแข็งค่ะคุณผู้ชม ใช่เลยครับเสียงเคลื่อนที่ผ่านระบบกระดูกและโครงสร้างแข็งของชุดอวกาศหรือ solid conduction นี่แหละเวลานักบินอวกาศขยับหัวสายเคเบิลก็จะเสียดสีกับวงแหวนหมวกเข็มนิดจนเกิดเสียงแกรกๆหรือเวลาเอาเครื่องมือไปล็อกกับแผงหน้าอกหรือคลิปสายยึดเข้ากับสะโพกมันจะมีเสียงคลิกดังสะท้อนเข้ามาในหูอย่างชัดเจนเลยมีเหตุผลนะคะ คุณทอมโจนส์สรุปไว้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เงียบสงบอย่างเป็นสุข Blessed Quiet เมื่อเทียบกับเสียงเครื่องจักรที่ดังหนวกหูและวุ่นวายตอนอยู่ภายในตัวยานค่ะ มาถึงไฮไลท์เด็ดที่ค้างไว้ตอนต้นแล้วนะครับถ้าอวกาศมันเงียบแล้วนาซาจะปล่อยคลิปเสียงคำรามของหลุมดำทำไมจนกลายเป็นไวรัลหลอนๆไปทั่วอินเทอร์เน็ตล่ะโหดอกเสียงมันเหมือนวิญญาณโหยหวนมากเลยคุณผู้ชมแต่ขอบอกก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่เรื่องหลอกลวงเลยนักดาราศาสตร์ตรวจพบคลื่นความดันหรือคลื่นเสียงของจริงๆที่ริปเปิลแผ่ออกมาจากหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole ณใจกลางกระจุกกาแล็กซี Perseus Cluster ซึ่งอยู่ห่างออกไปถึง250 ล้านปีแสงเลยนะคะอ้าวไหนบอกว่าในอวกาศไม่มีตัวกลางไงอ๋อก็เพราะกระจุกกาแล็กซี Perseus นี่แหละมันไม่ได้ว่างเปล่านะสิคะบริเวณนั้นเต็มไปด้วยแก๊สร้อนมหาศาลที่หนาแน่นพอที่ยอมให้คลื่นเสียงเดินทางได้แต่นี่คือคลื่นเสียงที่ต่ำที่สุดในจักรวาลต่ำกว่าที่หูมนุษย์ได้ยินถึง57และ58ออกเทฟเลยค่ะโอ้โหต่ำกว่าปกติเป็นล้านเท่าเลยดิแล้วนาซาทำยังไงให้เราได้ยินล่ะนั่นทีมงานคัดลอกสัญญาณคลื่นความดันที่กล้องโทรทัศน์รังสี X Chandra X-ray Observatory ตรวจจับได้ออกมาสังเคราะห์เสียงใหม่โดยการเพิ่มความถี่ขึ้นไปถึง144 quadrillion เท่าและ288 quadrillion เท่าเลยนะคะนั่นคือล้านเท่าเลยล่ะจนขยับขึ้นมาอยู่ในย่านความถี่ที่มนุษย์ได้ยินผลลัพธ์ที่ได้ก็กลายเป็นเสียงครวญครั้งสุดหลอนที่เราได้ยินกันนั่นเองค่ะเจ๋งชะมัดกระบวนการแบบนี้แหละครับที่วิทยาศาสตร์เรียกว่า data sonification คือการแปลงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ตามองไม่เห็นหรือหูไม่ได้ยินอย่างเช่นรังสี X แสงอินฟราเรดหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าให้กลายมาเป็นตัวโน้ตดนตรีหรือเสียงที่พวกเราเข้าถึงได้ใช่แล้วค่ะอย่างภาพถ่ายชื่อดังอย่าง Pillars of Creation เสาแห่งการก่อกำเนิดหรือ Nebula ผีเสื้อ Butterfly Nebula NASA ก็นำมาทำ Sonification โดยแปลงค่าความสว่างตำแหน่งแนวดิ่งหรือแถบสี RGB เป็นเสียงเครื่องสายเสียงแฉหรือเสียงคีย์สูงต่ำสลับกันไปและนี่ไม่ใช่แค่เพื่อความบันเทิงหรือทำเอาเท่อย่างเดียวนะครับแต่มันคือเครื่องมือสำคัญตามหลัก Universal Design การออกแบบเพื่อทุกคนที่ช่วยให้ผู้พิการทางสายตาสามารถมองเห็นและสัมผัสความงดงามของจักรวาลผ่านเสียงดนตรีได้เท่าเทียมกับพวกเราทุกคนแถมบางครั้งหูของมนุษย์เรายังจับแพทเทิร์นความผิดปกติของข้อมูลได้ดีกว่าดวงตาซะด้วยนะอาจจะนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆก็ได้นะสรุปแล้วนะคะอวกาศในมุมที่เราคิดว่าเงียบงันแท้จริงแล้วมันเต็มไปด้วยพลังงานคลื่นความถี่และสัญญาณต่างๆที่กำลังขับขานอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่เราต้องใช้เครื่องแปลภาษาที่ถูกต้องเท่านั้นเองค่ะและที่ตลกที่สุดคือมนุษย์เราชอบขวนขวายหาความเงียบแบบอวกาศใช่ไหมครับแต่รู้ไหมว่าบนโลกเรามีห้องที่ชื่อว่าห้องไร้เสียงสะท้อน Anechoic Chamber ของ Allfield Laboratories ที่มินนิโซตาที่ซับเสียงได้ถึง 99.99% จนได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่เงียบที่สุดในโลกวัดระดับเสียงได้ต่ำถึง-24.9 เดซิเบลซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์การได้ยินของมนุษย์ซะอีกอ๋อน่าไปนอนสมาธิเนอะอย่าหาทำเชียวครับเพราะไม่มีใครทนอยู่ในนั้นตอนมืดๆได้เกิน45นาทีเลยพอมันเงียบจนไม่มีเสียงจากภายนอกสมองเราจะเริ่มสับสนและเคว้งคว้างเพราะขาดสัญญาณอ้างอิงในการทรงตัวหลังจากนั้นหูคุณจะเริ่มปรับตัวแล้วเริ่มได้ยินเสียงในร่างกายตัวเองชัดเจนจนน่ากลัวทั้งเสียงหัวใจเต้นโครมครามเสียงปอดสูบลมลึกๆเสียงเลือดวิ่งพล่านในสมองหรือเสียงน้ำใยในกระเพาะที่ดังสนั่นป่านฟ้าร้องจนบางคนถึงขั้นเกิดอาการหลอน hallucination เลยล่ะกลายเป็นว่าความเงียบสนิทบนโลกกลับน่ากลัวและบีบคั้นประสาทมนุษย์มากกว่าการออกไปลอยตัวในอวกาศซะอีกนะเนี่ยถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป